แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตัวแหลกพิเนียนเองเนี่ยมันมีความคาดเคลื่อนของมันซึ่งในแคตตาล็อกเองเนี่ยระบุไว้เลยนะครับว่าใน1เมตรเนี่ยมีโอกาสคาดเคลื่อนถึง40ไมครอนด้วยกันดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการใส่ลิเนียร์สเกลตรงนี้นะครับที่มันติดไประนาบไปกับแกนตัวนี้นะเพื่อที่จะตรวจสอบระยะเคลื่อนที่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ตรงตามที่เราสั่งงานหรือไม่สำหรับการเคลื่อนที่แบบซิงเกิลแอ็กซิสนะครับซึ่งปกติเองเราก็จะใช้เซอร์โวมอเตอร์นะครับที่สามารถควบคุมตำแหน่งได้นะครับเพราะว่าตัวที่ท้ายของมอเตอร์เนี่ยจะมี encoder นะครับที่รู้ระยะการหมุนของมอเตอร์อยู่แล้วว่าหมุนไปกี่รอบหมุนไปกี่องศาเราก็จะสามารถควบคุมระยะได้ที่ต้องการได้ว่าเนี่ยถ้ามอเตอร์หมุน1รอบไปหมุนพีเนียนแล้วระยะเคลื่อนที่คือเท่าไหร่เราก็กำหนดระยะได้อยู่แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตัวแหลกพีเนียนเองเนี่ยมันมีความคาดเคลื่อนของมันซึ่งในแคตตาล็อกเองเนี่ยระบุไว้เลยนะครับว่าใน1เมตรเนี่ยมีโอกาสคาดเคลื่อนถึง40ไมครอนด้วยกันนะครับดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับก็คือการใส่ลิเนียร์สเกลตรงนี้นะครับที่มันติดไประนาบไปกับแกนตัวนี้นะเพื่อที่จะตรวจสอบระยะเคลื่อนที่ว่ามันเคลื่อนที่ได้ตรงตามที่เราสั่งงานหรือไม่นะครับเช่นระยะนี้ครับสัก1เมตรเช็คเลยครับว่าพอมอเตอร์หมุนครบ1เมตรแล้วเนี่ยระยะมันขาดหรือมันเกินเท่าไหร่แล้วก็สั่งให้มอเตอร์นี้สามารถชดเชยได้ก็คือเลื่อนตำแหน่งให้ตรงนะครับโดยการอ่านค่ากลับไปนะครับตรวจสอบว่าระยะมันตรงหรือไม่ตรงนะครับและนอกจากนี้นะครับไอตัวลิเนียร์สเกลตัวนี้ก็ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ตรวจเช็คความเออร์เลอร์นะเช่นเราวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับหลายๆรอบพอมันกลับมาที่ศูนย์หรือโฮมเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยมันเออร์เลอร์กี่ไมครอนครับสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับเพราะนั้นพอมันเออร์เลอร์มากๆเราอาจจะทำการชดเชยด้วยวิธีการต่างๆหรือจะไปแก้โปรแกรมชดเชยเขียนโปรแกรมชดเชยทำได้หมดเลยแต่ที่สำคัญคือเราต้องอ่านค่าจากตัวลิเนียร์สเกลเข้าไปให้ได้ก่อนซึ่งวันนี้เองนะครับผมก็จะนำเสนอวิธีการใช้งานคือเอาลิเนียร์สเกลเนี่ยต่อเข้ากับตัว PLC ของ Mitsubishi นะครับโดยลิเนียร์สเกลเนี่ยจะปล่อยสัญญาณออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆ encoder นะครับคือปล่อย AB phase ออกมาแล้วก็ต่อเข้า X0 กับ X1 ของ Mitsubishi นะครับแล้วก็นับค่ามันเดี๋ยวไปชมกันเลยครับงานนี้นะครับที่ผมเอามาลองใช้นับตัวเพานะครับที่ออกมาจากลิเนียร์สเกลนะครับก็จะเป็น FX5U นะครับซึ่งฟังก์ชันที่เอามาใช้งานนะครับก็จะต้องเข้าไปเซตอัพก่อนเนาะเข้าไปตรง High Speed I/O ตรงนี้นะครับเข้าไปปึ๊บแล้วก็เข้าไปตรง High Speed Counter ตรงนี้ครับถ้าหลายท่านไม่เจอนะให้กด Input ก่อนรอบนึงตรงนี้นะ Input Function แล้วเข้าไปตรง High Speed Counter ครับเสร็จแล้วนะครับก็มาเซตตรงนี้นะครับเซตตรงนี้นะตอนแรกมันจะ non use อยู่นะครับให้ทุกท่านเซตเป็น use นะครับ use นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับอย่าลืมเลือกให้เป็น2เฟส1 multiple นะ2เฟส1 multiple นะครับก็คือใช้1อุปกรณ์ในการนับสัญญาณนะครับโอเคแล้วเราก็กดโอเคนะครับแอปพลายลงไปก็ใช้งานได้นะครับโอเคนี่ครับพอเราสั่งให้มันนับแล้วนะครับค่าที่ออกมันจะมาออกที่ตรง SD 4500เนาะอันนี้คือจำนวนเพานะครับที่มันอ่านได้ตอนที่มันวิ่งอยู่นี่นะครับตอนที่มันวิ่งอยู่มันก็จะนับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ระยะที่หยุดตรงนี้คือ841มิลลิเมตรนะวิธีการเซตนะครับหลังจากที่เซตตรงนี้เสร็จแล้วนะผมก็เลยจะให้ทุกท่านนะครับกลับมาใช้ตัวลิเนียร์สเกลหรือว่าดับเบิลเวิร์ดสเกลลิงนะครับเพื่อที่จะให้อ่านค่าได้อย่างง่ายดายนะครับนี่ตัวนี้เลยนี่นะครับหลายท่านเคยดูคลิปที่แล้วนะก็จะรู้แล้วผมก็จะเซตไว้ก่อนนะครับว่าหัวท้ายเราเท่าไหร่นะครับตอนหัวเนี่ยเราก็เซตให้เป็น00เหมือนเดิมนะครับตำแหน่ง point A นะครับ D402 นะครับเป็น0 D404 ให้เป็น0เนาะแล้วก็ D406 นะครับก็คือระยะจริงๆที่ encoder นับได้เนี่ยนับไปถึงปลายแกนนั้นอยู่ที่ประมาณ580,000 กว่าๆนะครับแล้วระยะที่เราวัดได้นะครับหลังที่ไปถึงแล้วครับระยะที่เราวัดได้คือ 2,330 มิลลิเมตรนะแล้วเราก็มาสเกลลิงนะครับก็คือใช้คำสั่งของ Mitsubishi สเกลลิงให้เรียบร้อยเลยสเกลลิงเสร็จนะครับมันก็จะได้ค่าออกมานะครับว่าระยะที่เราเคลื่อนที่จริงๆคือเท่าไหร่นะครับถ้าดูตรงนี้นะก็จะเห็นว่าตรงนี้อยู่ที่840เนาะแล้วเดี๋ยวพอกลับมาครับว่ากลับมาที่ศูนย์เนี่ยคำสั่งที่ให้วิ่งกลับมาที่ศูนย์เนี่ยมันเออร์เลอร์ไปเท่าไหร่นะครับก็มาดูกันนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้เออร์เลอร์ไป2นะครับ2ไม่ใช่2ไมครอนนะครับเพราะว่าระยะตรงนี้ที่เราวัดได้นะเดี๋ยวลองดูนะดูดีๆนะปั๊บเนี่ยที่มันหยุดเนี่ยระยะ841มิลเนี่ยเอนโคเดอร์มันอ่านไปได้180,000นะแล้วท่านก็ลองไปคำนวณดูนะว่า800มิลลิเมตรอ่านได้180,000มันคือกี่ไมครอนนะเอนโคเดอร์มันละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับโอเคแล้วก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็จะได้ไอเดียดีๆนะครับในการใช้งานแกนสำเร็จรูปแบบนี้นะครับที่พออยากรู้ระยะอยากรู้ความคาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นทำยังไงนะครับก็ใช้ลิเนียร์สเกลติดตั้งเข้าไป
ครับเราก็ยินดีมีบริการติดตั้งให้นะครับพร้อมใช้งาน แล้วก็ตัว PLC อยากใช้ของยี่ห้ออะไรก็เลือกได้ตามสะดวกเลยนะครับขอให้มันอ่านค่า encoder ได้ก็ใช้งานได้ครับก็อย่าลืมโปรช็อปครบจบไปที่เดียวเราวันนี้สวัสดีครับ